วันนี้ Kids DIY มีไอเดียง่ายๆจากฟองดองมาฝากอีกแล้วค่ะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะเราดูการทำฟองดองกันไปแล้วมาดูไอเดียการปั้นแบบง่ายๆกันบ้างเรามาเริ่มปั้นตัวแรกกันเลยค่ะเริ่มจากการปั้นฟองดองสีเขียวเป็นวงกลมแล้วนำมาต่อกันเป็นแถวไล่ขนาดจากใหญ่ไปเล็กแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวหนอนเอาสีน้ำตาลมาปั้นเป็นวงกลมเล็กๆเพื่อติดเป็นลูกตาเรียบร้อยแล้วตัวต่อไปนะคะเราจะมาดูวิธีการปั้นเต่าทองด้วยฟองดองสีชมพูกันบ้างเริ่มจากปั้นวงกลมแล้วกดให้แบนเราจะทำเป็นตัวของเต่าทองนั่นเองแล้วก็เอาสีน้ำตาลมาปั้นเป็นวงกลมเพื่อทำเป็นส่วนหัวของเต่าทองค่ะจากนั้นน้องๆปั้นส่วนตาด้วยสีขาวเป็นวงกลมเล็กๆทีนี้ก็ตกแต่งลวดลายด้วยช็อกโกแลตซอสและไม้จิ้มฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเต่าทองของเราต่อไปเรามาดูวิธีการปั้นผึ้งกันต่อค่ะเราจะใช้สีเหลืองนะคะสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลเริ่มจากปั้นส่วนตัวด้วยสีเหลืองเป็นรูปวงกลมจากนั้นปั้นสีน้ำตาลเป็นเส้นยาวๆเพื่อทำเป็นลายของผึ้งแล้วปั้นปีกผึ้งด้วยฟองดองสีขาวแบบนี้แต้มส่วนตาด้วยช็อกโกแลตซอสค่ะ แ
เรียบร้อยแล้วน่ารักใช่ไหมล่ะไม่ยากเลยลองทำกันดูนะคะ ส่วนคลิปหน้า Kids DIY จะมีอะไรมาให้สนุกกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen แล้วกดกระดิ่งอัปเดตทุกคลิปทุกวันได้เลยค่ะ